ไลน์โอ้ดีครับดีครับพี่เขาดูแลดีครับกดตามอาจารย์ค่ะโอ้กดอยู่ทั้งห้องสไนเปอร์แล้วก็ห้องเป็นโปรแล้วก็ VIP ค่ะก็มีข้อมูลแชร์อยู่ในกลุ่ม VIP ก็อาจารย์สอนทุกวันเราดูตัวไหนน่าสนใจใกล้แนวรับเราก็ซื้อใกล้แนวต้านเราก็ขายก็เทรดตามอาจารย์สบายใจครับอาจารย์ง่ายขึ้นดีครับแอดมินสวยไหมคะครับแอดมินสวยไหมคะยอดครับแล้วผมเห็นต้องใหม่ครับแอดมินที่นี่สวยไหมคะ ว่าไปสิกแนลก็จะมีแนวโน้มรายสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ที่เราวิเคราะห์กราฟและนอกจากนั้นเนี่ยระหว่างหวานข้าวสวยๆในคู่ไหนเนี่ยก็จะมีสิกแนลจากระบบ ED System Trade ด้วยนะฮะที่แจกกันอยู่ในกลุ่มนะครับรวมทั้งสิกแนลแบบเทคนิคนะมีทั้งแนวรับแนวต้านแล้วก็แนวโน้มทั้งหมดทั้งมวลเราเน้นไปที่จุดเข้าที่ชัดเจนเข้าแล้วบวกได้บวกเร็วมีแนวรับแนวต้านที่ชัดเจนเช่นเดียวกันพร้อมทั้งเป้าหมายในการทำกำไรนะจุดตัดขาดทุนในกรณีที่กราฟเปลี่ยนทิศทางวัตถุประสงค์ในการตั้งกลุ่มสิกแนลนะครับก็อยากจะสร้างสังคมนักเทรดที่ดีที่ให้กำลังใจกันแบ่งปันกันพูดคุยกันถึงเรื่องกราฟแล้วก็เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ในการเทรดเพื่อทำกำไรการบริหารทุนการบริหารเงินต่างๆรวมทั้งการแก้ปัญหาเรื่องพอร์ตแนวทางว่าจะแก้พอร์ตอย่างไรแนวทางว่าจะปิดกำไรตรงไหนซึ่งสิกแนลโดยทั่วไปเนี่ยใครๆก็แจกได้ครับรวมทั้งสิกแนลอื่นๆในเว็บไซต์ก็มีแต่ว่าการแก้ปัญหาไม่ได้มีแจกอยู่ทั่วไปมันเกิดจากการพูดคุยเกิดจากการแบ่งปันในกลุ่มแล้วก็เกิดจากคำถามที่ถามในกลุ่มนอกจากนี้ก็ยังให้แนวทางการเทรดที่ถูกต้องรวมทั้ง mindset ที่ถูกต้องเพื่อที่จะอยู่รอดทำกำไรต่อไปได้ต่อเนื่องในตลาดแล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆสมาชิกของกลุ่มเราตอนนี้ก็มีมากกว่า 1,400 คนที่เป็นสมาชิก VIP แล้วก็เทรดอยู่ด้วยกันใครอยากได้สังคมดีๆนักเทรดดีๆเพื่อนดีๆก็เข้ามาจอยในกลุ่ม VIP ที่เทรดเดอร์ได้เลยเพราะว่ามากกว่ากำไรก็คือเพื่อนร่วมทางที่ดีครับผมก็เชื่อว่าไม่มีใครเข้าใจเทรดเดอร์เท่ากับเทรดเดอร์ด้วยกัน